สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมยืนอยู่ที่ร้านยืนอยู่ที่เทศบาลอำเภอเมืองปัตตานีนะครับอำเภอเมืองปัตตานีนะดูรอบๆนี้เลยครับเจริญไม่น่ากลัวอย่างที่คิดไว้เลยครับทางคณะสสวก็พามาทานชื่อร้านนำรสครับเป็นร้านที่ชื่อของที่นี่ครับว่าทำราดหน้าอร่อยมากเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับนี่ฮะร้านนำรสเรียกว่าคณะต้องมายืนรอกันเลยนะครับเนี่ยพูดกันเห็นเลยนี่ครับนี่คณะน้องๆที่มาด้วยกันนะฮะเนี่ยยืนรอโอ้โหร้านก็ร้านคูหาเดียวครับเต็มเลยอร่อยไหมคะอร่อยค่ะหอมพิเศษด้วยนะแสงมันส่องได้มากินพิเศษอ่ะอ้าวก็ไม่อิ่มอ่ะตะกักเชิญเลยครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมอาจารย์ อร่อยมาก เยี่ยมเลยเนื้อเยอะมากครับ ครับ น่าทาน โอ้โหแล้วที่แดงอยู่เลยซีฟู้ดเลยใส่ซีฟู้ด อย่าลืมมาอีกนะนี่คือจานของผมครับรีวิวชิมเลย อร่อยไหมคะ ผมว่าเส้นใหญ่ มาดูนะครับมีอะไรบ้างในจานนี้สนุนราคาจานเท่าไหร่รู้ไหมจานละ100ใช่ไหมอันนี้ก็จะมีคล้ายๆกระเพาะปลาปลากุ้งเห็ดนะครับปลาหมึกหมูไม่รู้ว่าหมูได้ป่ะนะฮะเนี่ยแต่รสชาติเยี่ยมมาก ไก่เอาเหรอ ไก่ อร่อยครับอร่อยมากจะอยู่ที่ปรุงแล้วแหละนะครับเจ้าหญิง พี่โดนกับพี่เจ เรา ม พามาทาน ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนู้น ก๋วยเตี๋ยวร้านหน้าร้านนำรสครับเป็นร้านขึ้นชื่อที่นี่จานนี้100 บาทครับเนี่ยดูดิอร่อย ลอง รสชาติเยี่ยมมาก